วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องนายชมนะครับจากที่เราห่างหายไปนานนะครับเราก็จะกลับมาทำคลิปต่อครับโดยวันนี้นะครับเราก็จะทำกระบะทรายนะครับไว้ใช้ในการก่อกองไฟในช่วงหน้าหนาวช่วงนี้นี่เองนะครับไปดูเลยครับว่าดีไซน์ที่ผมออกแบบไว้นะหน้าตาเป็นยังไงไปดูเลยครับครับสำหรับดีไซน์นะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็จะมีกองไฟตรงกลางนะครับโดยสีเทาๆนี้เราจะใส่ทรายละเอียดเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็นกรอบไม้นะครับก็จะทำด้วยไม้พาเลทแล้วก็จะมีการติดล้อนะครับเข้าไป4ด้านนะครับเพื่อช่วยในการเคลื่อนย้ายไปมาได้สะดวกนะครับโดยขนาดของมันนะครับก็จะลักษณะขนาดกระทัดรัดนะครับกว้างยาวนะครับ100 คูณ 100 เซนติเมตรนะครับความสูงจากพื้นนะครับถึงขอบกระบะก็ประมาณ20 เซนนะครับรวมความสูงของล้อเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีคานอยู่ประมาณคานกลางนะครับประมาณ3 เส้นนะครับช่วยในการรับแรงรับน้ำหนักของทรายที่อยู่ในกระบะนะครับก็ดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับงั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็ไม่ได้ซื้อไม้มาใหม่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เหลือใช้นะครับจากโปรเจกต์ก่อนๆนะครับก็ลองดูนะครับก็จะมีไม้พาเลทที่ใช้ได้อยู่นะครับประมาณ4 แผ่นนะครับก็น่าจะเอามาทำเป็นตัวกรอบนะครับของกระบะนะครับแล้วก็ในส่วนของคานนะครับก็อาจจะต้องใช้ไม้คิ้วนะครับที่เหลืออยู่ครับไม้พวกนี้ครับหน้าประมาณหน้านิ้วครึ่ง2 นิ้วนะครับจำขนาดไม่ได้นะครับแล้วก็พวกเศษไม้เหลือๆนี้ส่วนไม้แผ่นที่เราใช้นะก็เป็นไม้อัดเก่าไม้อัดแผ่นเก่านะครับไม้อัดแผ่นบางเราจะตัดไปรองอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ไม่ทำให้ทรายหล่นลงพื้นนะครับส่วนล้อนะครับล้อผมก็มีล้อเก่าอยู่นะครับเป็นล้อขนาดประมาณ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วความสูงก็สูงใช้ได้เลยครับก็มี4 ตัวพอดีครับไม่ต้องไปซื้อใหม่นี่โอเคครับงั้นเราไปดูวิธีทำกันเลย